ชมแนวแล้วนะครับวิ่งตรงไปที่2นะครับคอยฟังเสียงนกหวีดนะครับเสียงพร้อมนะครับเดี๋ยวนะครับเอาใหม่นะครับขอให้เป็นที่รู้กันนะครับคอยฟังเสียงนกหวีดจากผมนะครับไปทุ่นที่2และทุ่นไกลนะครับแล้ววิ่งอ้อมมาตามปกติฟังเสียงนกหวีดนะครับพอตีเมื่อไหร่ก็ปล่อยนะครับลำไหนไม่อ้อมตุ้นนะครับท่านต้องวนกลับมาเพื่ออ้อมตุ้นใหม่นะครับไม่งั้นจะถือไม่นับรอบนั้นให้นะครับโอ้โหหลังจากผ่านเส้นจะเริ่มนับรอบที่1นะครับวนเข้าทงมาอีกครั้งจะเป็นรอบที่1นะครับเดี๋ยวนึงครับตอนนี้น้ำดีมาก1 รอบผ่านไปครับ1 รอบผ่านไปเวลาวิ่งตามทุ่นไปก่อนนะครับเหนื่อยก็ไม่เป็นไรนะอย่าตัดเข้ามานะครับวิ่งตามทุ่นไปก่อนครับคุณต้องวิ่งรอบที่2นะครับวิ่งไปก่อนครับวิ่งไปก่อนผ่านเลยครับเลเวล9ไล่เลยครับเลเวล9รอบที่3ผ่านเลยครับนี่รอกิ้งอย่างเดียวแล้วเนี่ยลมมาอีกแล้วลมมาอีกแล้วครับคู่แรกนะครับคุณบับบี้เข้าเส้นชัยก่อนนะครับเป็นลำที่1เดี๋ยวตอนนี้ไม่มีคนช่วยผมเขียนนะครับใครว่างบ้างครับตรงกรรมการขอเชิญช่วยหน่อยครับคู่ที่2นะครับระหว่างคุณบังกับพี่แป๊ะให้เวลาเตรียมตัวไม่เกิน5